นี่ก็จะเป็นขายของแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินกันบริเวณนี้เดี๋ยวเราเดินไปหาดูอะไรกินกันไปดูปลาก่อนไหมปลาทอดปลาไปดูหอยกับดูกุ้งกุ้งมากินกุ้งมาลูกกินกุ้งไหมคนจ่ายตังค์จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ให้ป้าเปล่าไปกินเลย ดูชมวิวแถวนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะริมทะเลเขาก็จะมานั่งชมวิวกันนี่ดูพระอาทิตย์ตกดินไหนพูดกันพูดกันไปหมาหมาปะโอ้ดูกลัวหมาปะเอาปะเอ๊ะกระเทือกเท้าเอากระเทือกเท้าหมาจะมาปะลูกอยากเที่ยว
EP 2นี้ก็จบแค่นี้นะคะแล้วเราก็ไปเดินเล่นดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะ